ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในบรรยากาศสบายๆนะคะวันนี้จะมาชวนพี่ป้อมคุยเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณเบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งจะสนใจการพัฒนาด้านจิตวิญญาณกันนะคะสวัสดีค่ะพี่ป้อมสวัสดีค่ะค่ะวันนี้อยากจะมาชวนพี่ป้อมคุยเรื่องจิตวิญญาณค่ะมีหลายคนที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะในช่วงนี้แต่ว่าก็จะมีคนหลายคนที่เข้าใจว่าจิตวิญญาณจริงๆแล้วที่ถูกต้องแล้วว่าคือควรเป็นยังไงก็เลยอยากจะมาถามพี่ป้อมในฐานะที่พี่ป้อมเป็นคุณครูด้านจิตวิญญาณมามีประสบการณ์มาเยอะเลยค่ะอยากจะแบบให้พี่ป้อมให้ความหมายของคำว่าจิตวิญญาณที่ถูกต้องในนิยามของพี่ป้อมให้ฟังหน่อยค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับใครก็ตามเนาะที่คิดว่าฉันเริ่มสนใจหรือฉันตั้งใจและที่จะไปเรียนรู้หรือทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มากขึ้นเพราะว่ามันกำลังเป็นช่วงเวลาที่งดงามของชีวิตทีเดียวเนาะถ้าใครบางคนเริ่มเหลียวหันมาดูเรื่องราวทางจิตวิญญาณแม้จะยังไม่ได้เข้าใจมันเลยก็ตามเนาะการได้แบบเหลียวมาดูหรือหันความสนใจมาสู่สิ่งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ได้บังเอิญหันมาเจอแต่มันมีเสียงเพลียดอันงดงามที่เคยแผ่วเบามายาวนานและฉันเพิ่งจะได้ยินได้ฟังมันดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ตระหนักหรือได้รู้สึกถึงการเรียกหาเนี้ยพี่ว่าบอกว่านั่นคือช่วงเวลาที่ไม่บังเอิญเลยเนาะจะบอกอีกทีก็คือมันถึงเวลาของเธอแล้วอ่ะเราถึงเริ่มรู้สึกรับรู้หรือถูกดึงดูดมาหาเรื่องราวของคำว่าจิตวิญญาณที่พี่ว่าบอกว่ามันงดงามก็เพราะว่ามันเป็นเวลาที่มนุษย์เราจะได้กลับมาตระหนักรู้ถึงความหมายอันจริงแท้ของการเกิดมาเป็นมนุษย์จิตวิญญาณคือความงามดั้งเดิมแท้ของมนุษย์ค่ะหลายคนนะคะเขาตั้งคำถามกับชีวิตว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรค่ะเราจะมีคำตอบอะไรให้กับคนที่เคยศึกษาเรื่องนี้มาทางศาสนาแล้วแต่ว่าในทางสากลนะคะมองเรื่องนี้ว่ายังไงคะถ้าในบ้านเราเนาะพอเราพูดถึงศาสนาในมุมมองหนึ่งมันก็คือภาวะที่เราจะหลุดพ้นออกจากการมีชีวิตนี้เลยเนาะเพราะว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์เหลือเกินทุกอย่างไม่จีรังยั่งยืนเอาเสียเลยแต่ในมิติทางจิตวิญญาณที่เราพูดถึงกันเราไม่ได้กำลังต้องพุ่งประเด็นไปที่หมุดหมายปลายทางที่อยู่กับการออกไปจากการมีชีวิตเป็นมนุษย์เนาะแต่เรากำลังโฟกัสกับการมีชีวิตที่เป็นมนุษย์นี่แหละได้อยู่อย่างงดงามอยู่อย่างเหนือรูปแบบของเงาแห่งความทุกข์ได้อย่างไรอยู่อย่างทรงคุณค่าเต็มไปด้วยความดีงามของคุณธรรมต่างๆการใช้ชีวิตที่แม้กระทั่งใช้คำว่าสูงส่งก็ยังได้เลยเนาะจิตวิญญาณคือภาวะที่มนุษย์เราจะปรากฏตัวบนผืนพิภพนี้อีกครั้งหนึ่งในแบบที่เราเคยเป็นที่บอกว่าเคยเป็นก็เพราะว่าจริงๆสภาวะนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่แต่มันคือการหวนคืนหรือกลับไปเป็นสิ่งที่เธอก็เป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะด้วยคำว่าอัตตาหรืออีโก้ก็ตามมันพลากเราเลยเนาะมันทำให้เราหลงลืมหรือบางครั้งอยู่ในคำว่าบดบังที่เราจะไม่กลับไปเห็นหรือตระหนักได้จริงๆว่าฉันคือใครเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นของนักเดินทางด้านในหรือผู้ที่ฝักใฝ่ทางวิญญาณในความหมายนี้เนาะคือการได้กลับไปจดจำบางสิ่งที่เราลืมอันนี้ในกระบวนการนี้มันก็โอ้โหมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลากหลายเส้นทางด้วยเนาะที่ผู้เริ่มต้นใหม่ๆจะสนุกเพราะว่ามันมีทางเลือกที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็มันเลือกได้นะมันไม่ใช่ว่าเธอต้องอย่างนั้นเธอต้องเส้นไม่มันเป็นชั้นเนี่ยอยากไปในวิธีไหนเลือกเดินบนเส้นทางใดที่จะพาเรากลับไปพบกับตัวเราที่แท้จริงแค่ตั้งใจว่าจะเลือกแบบไหนนี่ก็สนุกแล้วนะมันจะไม่เครียดเหมือนจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยคณะไหน แต่ว่ามันจะมีสัญญาณชี้บอกจากข้างในเนาะถ้าเราอยู่ในกระบวนการที่ถูกต้องเราจะมีการสืบค้นหรือค่อยๆเปิดเผยบางอย่างที่มันเป็นนัยยะในตัวเราที่จะทำให้เราค่อยๆตระหนักได้ว่าเส้นทางใดกันที่เหมาะกับฉันเหลือเกินในด้านของคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองอะค่ะเขาก็จะมีการพัฒนาด้านจิตใจแล้วก็พัฒนาด้านจิตวิญญาณแต่ทีนี้ค่ะจิตใจกับจิตวิญญาณมันต่างกันยังไงบ้างคะโอ้เป็นอะไรที่แนบแน่นแล้วก็แยกออกจากกันแทบไม่ได้เลยค่ะจิตใจกับจิตวิญญาณแต่ประเด็นที่อยากจะบอกก็คือว่าจริงๆเราใช้คำว่าโซหรือสปิริตได้เลยเนาะเพราะว่าสปิริชวลเนี่ยคำว่าจิตวิญญาณมันมาจากคำว่าสปิริชวลเนาะสปิริชวลมันคือเรื่องราวของสปิริตเพราะฉะนั้นในคำว่าสปิริตเนี่ยมันหมายถึง being หมายถึงชีวิตหมายถึงโซ
เนาะในความหมายหรือในอีกคำหนึ่งเราใช้คำว่า true self นั้นพอมันมีคำว่า true self อ่ะมันให้การเริ่มต้นแบบนี้เลยก็คือเรากำลังจะเดินทางหรือกลับไป connect หรือเชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงพอมันมีคำว่าตัวตนที่แท้จริงย่อมแปลว่ามันมีตัวตนที่ไม่จริงแท้ตัวตนที่ปลอมๆตัวตนที่อุปโลกหรือลวงตาลวงใจเราให้เชื่อว่านี่คือสิ่งที่ฉันเป็นดังนั้นคำถามแรกในทางจิตวิญญาณเราหรือมักจะเริ่มต้นกับคำว่าฉันคือใครและคนส่วนใหญ่ก็จะตอบตัวตนที่มันเป็นตัวตนวันนี้เนาะไอตัวตนที่เราไปกดเงินธนาคารแล้วเขาบอกว่าให้ยืนยันตัวตนนะอันนี้ไม่ใช่ true self เนาะแต่เป็นตัวตนในสังคมตัวตนบนพื้นฐานของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบทุกคนก็มีตัวตนในความหมายนี้เนาะแต่ตัวตนนั้นคนละเรื่องราวกับการเดินทางไปสู่ความหมายของตัวตนที่แท้จริงหรือคำว่า true self งั้นคำว่าจิตใจก็คือเป็น mind ใช่ไหมคะจิตใจคือวิธีการก็ว่าได้เนาะเพราะว่าในความเป็นมนุษย์หรือในความเป็นชีวิตที่เราเรียกว่าจิตวิญญาณเนี่ยกลไกหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือจิตใจคราวนี้จิตใจเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่มีตัวตนแล้วนะมันเป็นนามธรรมเนาะแต่ไอ้ส่วนที่เป็นมนุษย์แล้วมีตัวตนที่จับต้องได้คือประสาทสัมผัสของร่างกายตาหูจมูกปากกายสัมผัสนี่คือทวารแห่งการรับรู้ของร่างกายจิตใจอยู่ตรงไหนอะจิตใจอยู่ต่อจากอันนี้อีกทีหนึ่งเมื่อตาเธอเห็นบางสิ่งแล้วเธอก็รู้สึกถึงความงดงามไอ้ความรู้สึกงดงามเนี่ยปรากฏอยู่ในจิตใจนะแต่ไอ้ตาที่มองเห็นเนี่ยมองเห็นออกไปยังโลกภายนอกเมื่อเราได้ยินเสียงเนี่ยท่วงทำนองหรือศัพท์สำเนียงเนี่ยเข้าผ่านหูทางกายเนาะแต่ว่ารู้สึกชอบจังหรือรู้สึกอึดอัดไหมเนี่ยกับไอ้เสียงที่เข้ามาสู่จิตใจเพราะฉะนั้นจิตใจเป็นอะไรที่อยู่ด้านในมันเป็นส่วนของชีวิตในขณะที่มันอาศัยเนาะประสาทสัมผัสทางกายที่จะเป็นทวารหรือประตูที่จะเปิดการรับรู้เข้าสู่ข้างในเพราะฉะนั้นจิตใจคืออะไรที่อยู่ข้างในอะไรข้างในการเป็นชีวิตของเราและชีวิตของเราอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายนี้อีกทีหนึ่งแต่นั้นเราบอกได้ว่าร่างกายเป็นเหมือนบ้านเลยนะและเราคือผู้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ร่างกายเป็นเหมือนบ้านของชีวิตหรือวิญญาณที่อาศัยอยู่ในนี้คราวนี้เราจะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีให้สวยงามหรือจะเปรียบเทียบมันเป็นพาหนะก็ได้เนาะร่างกายฉันก็คือผู้ที่จะขับขี่ควบคุมดังนั้นเรื่องราวทางจิตวิญญาณคือการเติมพละกำลังหรือกลับไปทำให้ไอ้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านหรือคนขับรถเนี่ยมีคุณภาพหรือมีอำนาจพอไหมที่จะดูแลบ้านของตัวเองคือร่างกายหรือควบคุมใช้งานร่างกายนี้ให้ทำกิจกรรมต่างๆในวิธีที่ดีงามที่มีประสิทธิภาพพี่ป้อมพอจะมีแบบวิธีง่ายๆในการพัฒนาจิตวิญญาณสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มศึกษาไหมคะเริ่มต้นได้ยังไงบ้างถ้าพี่ป้อมบอกว่าความรู้เป็นหน้าแรกก็ได้เนาะของการนำไปสู่ความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่าต้องบอกว่าคำนี้หมายถึงคำว่าจิตวิญญาณในบ้านเรากว้างใหญ่ไพศาลมากมันครอบคลุมหลายมิติหลายศาสตร์หลายเส้นทางเลยทีเดียวตอนนี้ในส่วนที่พี่ป้อมศึกษาเนี่ยพี่ป้อมเน้นไปที่การพัฒนาความเป็นมนุษย์หรือพัฒนาคุณค่าด้านในเนาะฉะนั้นถ้าในการเริ่มต้นเราก็อาจจะต้องเริ่มจากความรู้ที่หมายถึงการนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องว่าไอ้จิตวิญญาณในความหมายของการพัฒนาตนเองเนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้วเพื่อจะได้เลือกเส้นทางของการเข้าไปหารายละเอียดของความรู้หรือความเข้าใจที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยว่าเราจะทำให้มันกลายเป็นประสบการณ์ได้อย่างไรเส้นทางที่สำคัญเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับความรู้มาแล้วทำความเข้าใจมันได้จริงๆมันจะกลายเป็นประสบการณ์ยกตัวอย่างเช่นพี่ป้อมให้ความรู้กับพวกเราว่าธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์เราอ่ะคือความสงบในทุกดวงใจมีความสงบเป็นเบื้องต้นอยู่ภายในดังนั้นนี่คือแค่ความรู้เนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจความรู้นี้อย่างถูกต้องและเดินหรือใช้วิธีการที่เหมาะสมเราจะมีประสบการณ์กับว่าฉันคือชีวิตที่มีความสงบอันนั้นเราก็จะเริ่มเราเข้าไปใกล้ตัวเองจริงๆแล้วเนาะไม่ใช่ฉันที่กระวนกระวายไม่ใช่ฉันที่แบบเอะอะโวยวายแต่เป็นฉันที่มีธรรมชาติของความสงบอยู่ภายในจิตใจหลังจากมีความรู้แล้วเราก็เอามาฝึกปฏิบัติให้มีประสบการณ์แล้วหลังจากนั้นเราควรจะพัฒนาตัวเองในด้านไหนต่อดีคะ2 อย่างเนาะ1คือการหล่อเลี้ยงไอ้ประสบการณ์ที่เราได้เนาะซึ่งก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีที่เข้ามาเรียนเนาะเพราะฉะนั้นบางทีบอกว่าก่อนจะมีประสบการณ์เราจะเจอหลายด่านดูเหมือนกัน
ไอ้คำว่าหลายด่านเช่นถ้าเกิดเราตระหนักว่าความสงบเป็นธรรมชาติของฉันแหละเรายอมรับนะหรือเราจะทำใจเชื่อไปก่อนก็เถอะเนาะแต่เราก็จะพบอีกด้านหนึ่งเนาะที่มันบอกกับเราว่าไม่จริง เราโคตรขี้โมโหเลยแล้วเราก็รู้สึกรำคาญใจกับผู้คนมากมายแล้วเราก็ไม่พอใจกับหลายเรื่อง อันนี้กลายเป็นรู้สึกที่จริงกว่าด้วยเนาะเพราะเป็นประสบการณ์ของความขุ่นมัวไม่พอใจกับประสบการณ์ของความสงบซะอีกที่ดูแบบฉันไม่เห็นค่อยมีเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยนี่คืออุปสรรคแล้วเนาะที่ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ที่ชัดเจนอ่ะเราก็อาจจะหลงเชื่อว่าไม่หรอกธรรมชาติของคนเราอ่ะมันคือความวุ่นวายมันคือชีวิตที่แปรเปลี่ยนตลอดเวลามันไม่มีอะไรที่มันจะสงบมันจะนิ่งได้จริงๆหรอกนะถ้าเราไม่เข้าใจความรู้ในเบื้องต้นเหล่านี้เราก็จะเริ่มสับสนนั่นถึงบอกว่าความรู้มันเป็นตัวเริ่มต้นที่เราจะแบบสร้างอย่างน้อยก็สมมุติฐานนะเนาะว่าอ้าวถ้าธรรมชาติแห่งความสงบคือธรรมชาติดั้งเดิมของคนเราแล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเองไปพบกับประสบการณ์ของความสงบเช่นนั้นได้เล่าในเมื่อวันนี้ของความจริงเนาะคือไม่สงบเลยมีทั้งโกรธมีทั้งเกลียดมีทั้งกลัวการเดินทางก็จะเริ่มต้น2ส่วนอย่างที่พี่ป้อมบอก1คือเราต้องสะสางหรือแผ่วถอดถอนเนาะถางไอ้สิ่งไหนที่มันเป็นมายาภาพเป็นอวิชชาเป็นความเข้าใจผิดออกไปจากตัวเราซะก่อนแล้วก็เริ่มเข้าหาความจริงหรือความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็สั่งสมประสบการณ์เหล่านั้นมากขึ้นทุกทีเพราะฉะนั้น2ส่วนที่ทำงานก็คือสะสางไอ้เรื่องราวอันบิดเบี้ยวทั้งหลายที่มันมาโปะมาปิดมาบังเราไว้กับอีกส่วนหนึ่งก็คือการเติมเต็มประสบการณ์ให้กับตนเองในส่วนที่เป็นความจริงแท้ของชีวิต2ส่วนนี้จะไปพร้อมๆกันทั้งการสะสางเรื่องราวที่บิดเบี้ยวกับการกลับไปหาความจริงแท้ที่ถูกต้องแม่นยำเกี่ยวกับตัวฉันเองแล้วในฐานะที่เราที่เป็นคนธรรมดาที่เป็นคนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ทางโลกอยู่เราจะยังสามารถพัฒนาจิตวิญญาณในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้างคะจริงๆแล้วก็มันเป็นโอกาสดีเนาะที่เราเป็นคนธรรมดาในความหมายนี้ความหมายนี้คือไม่ใช่เป็นนักบวชหรือไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติอะไรที่มันแบบเพื่อจะบรรลุเป้าหมายชัดเจนแบบนั้นเนาะแต่ว่าในชีวิตของสามัญชนคนธรรมดาเดินดินที่ยังต้องกินต้องอยู่ต้องเที่ยวต้องอะไรก็แล้วแต่เรามองว่ามันสามารถเอามาบูรณาการในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เลยเช่นเมื่อเราให้ความสำคัญกับคำว่าความสงบความรักความสุขความบริสุทธิ์เราเนี้ยจริงๆมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดอยู่แล้วเลยนะความสงบอย่างน้อยที่สุดตอนเธอนอนเธอก็ไม่อยากจะนอนในเสียงอึกระทึกครึกโครมใช่ไหมหรือแม้กระทั่งในความรักเราก็ไม่ปรารถนาหรอกที่จะมีความสัมพันธ์กับใครๆด้วยความเกลียดชังความสุขก็เป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่มีใครแบบว่าปฏิเสธที่จะได้มาซึ่งความสุขแสดงว่าคำเหล่านี้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแต่นี้เวลาที่เราจะบูรณาการก็เหมือนอาจจะกลับเข้ามาสำรวจตรวจสอบตัวเองมากขึ้นว่าความรักที่เราบอกว่าเรารักกันนักหนาเนี่ยจริงเปล่าทำไมเห็นก็ยังทะเลาะกันอยู่ทำไมก็ยังร้องไห้ทำไมก็ยังตบตีนั่นเรียกว่าความรักหรือเปล่าในทางจิตวิญญาณก็เริ่มจะให้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับนิยามของคำว่าความรักที่เป็นความรักทางจิตเราอาจจะขยับเข้าไปใกล้กับคำว่า self love เนาะรักตัวเองเป็นหรือเปล่าหรือเป็นรักที่เห็นแก่ตัวหรือเป็นรักที่ไร้เงื่อนไขหรือเป็นรักอันบริสุทธิ์มันจะมีหลายคำเข้ามาเนาะเพื่อจะเกิดการเรียนรู้กับคำนี้คำว่าความรักความสงบก็เหมือนกันสงบแล้วผ่อนคลายหรือสงบเพราะว่าฉันไม่อยากพูดกับแก มันก็เลยสร้างความเครียดระหว่างเราความสงบก็ถูกใช้ไปในหลายมิติเนาะจริงๆความเป็นจิตวิญญาณดำรงอยู่ในชีวิตเนาะแต่มากมายที่ถูกบิดเบี้ยวและทำให้คนเข้าใจความหมายที่ผิดไปแล้วของคำเดิมๆซึ่งเคยเป็นธรรมชาติอันงดงามของมนุษย์เราไอ้คำเหล่านี้ค่ะมันสามารถเอามาใช้ในการตรวจสอบการมีชีวิตของเราวันนี้ว่าถ้าเกิดเราสงบสงบเพราะเราไม่ชอบใครเลยเปล่าเราก็เลยอยากนั่งอยู่คนเดียวเราบอกว่ารักเราบอกว่ารักทุกคนแต่จริงๆก็หลายคนเลยที่เราไม่ชอบเราเอามาในการตรวจสอบตัวเองแล้วพัฒนาคุณค่าเหล่านี้ขึ้นมาให้เกิดเป็นประสบการณ์ต้องบอกว่าเป็นความหวานชื่นของชีวิตเป็นการสอดคล้องกลมกลืนเป็นการอยู่ร่วมกันในสันติสุขเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าเราได้กำลังเติบโตหรือพัฒนามิติทางจิตวิญญาณขึ้นในตัวเราซึ่งอยู่ในแง่มุมของการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนว่าเราไปให้ความสำคัญกับด้านที่แง่งามเป็นด้านแสงสว่างมากกว่าที่จะมัวแต่ไปสนใจเรื่องว่าเราจะต้องแก้อะไรเรามีปมอะไรเรามีแบบสิ่งไหนที่เราต้องเอาออกไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ไม่ถึงกับให้ความสำคัญกับแสงสว่างแล้วไม่ไปสนไอ้สิ่งที่เรียกว่าเป็นปมเนาะเพราะว่าจริงๆอย่างที่พี่ต้องบอกมันไปด้วยกันเนาะในแง่ของการสะสางไอ้คดีปมหรือจะเรียกว่าดาร์กไซด์นี่ก็ตามเราทอดทิ้งมันไม่ได้เนาะเพราะมันคือความจริงเหมือนกันเนาะในชีวิตประจำวันของเราแต่เราทำความเข้าใจกับมันได้ไหมหรือเราเรียนรู้อะไรไหมจากด้านมืดจากสภาวะที่ไม่งดงามเหล่านั้นจริงๆมันไม่มีอะไรต้องปฏิเสธหรือเอาทิ้งเลยเนาะความงดงามของจิตวิญญาณคือการโอบกอดทุกสิ่งด้วยความเข้าใจนั่นคือหมุดหมายของการเป็นตัวของความรักใช่ไหมความรักไม่เคยทอดทิ้งใครเลยแต่ความรักสามารถโอบกอดทุกคนได้ไม่ว่าเธอจะเป็นแบบไหนก็ตามโอ้นี่มันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะแต่ดูเหมือนเป็นอุดมคติแต่ไม่เนาะนั่นคือความจริงเมื่อใครบางคนได้กลายเป็นตัวแห่งความรักพวกเขาไม่เคยปฏิเสธมันเป็นงดงามเหมือนกับกุหลาบอยู่กับน้ำได้เลยกุหลาบไม่เคยแบบไปน้ำออกไปจากชีวิตฉันไม่นะกุหลาบกับน้ำอยู่ด้วยกันตลอดเลยและนั่นคือนิยามของความรักที่ยิ่งใหญ่กุหลาบไม่ปฏิเสธน้ำและน้ำเองก็ไม่ผลักไสให้ดอกกุหลาบไปอยู่ที่อื่นกุหลาบอยู่บนกอน้ำเสมอเลยและนั่นคือความงามของคำว่าการเข้าถึงมิติทางจิตวิญญาณมันคือการหลอมรวมมันไม่ใช่แยกหรือเอาอะไรทิ้งไปไม่เหมือนกับกลางวันและกลางคืนยังคงดำรงอยู่สลับไปมาชั่วนิรันดร์ความสุขความทุกข์ความดีความเลวไม่ได้มีอะไรต้องทิ้งไปจริงๆอาจจะบอกว่าถ้าต้องทิ้งก็คือทิ้งไปจากพฤติกรรมที่ทำให้เราปวดร้าวหรือไปทำให้คนที่เรารักก็ปวดใจอันนั้นเราอาจจะต้องละทิ้งมันไปแต่ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธหรือการผลักไสอะไรออกไปจริงๆถึงที่สุดแล้วคือการยอมรับแล้วกลับมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นั่นคือสมดุลแห่งจิตวิญญาณสวยงามมากค่ะแล้วก็มีคำหนึ่งค่ะในคนที่เหมือนว่าเข้ามาในวงการของการตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณก็จะมีคำที่เขามักจะใช้เรียกกันก็คือ higher self higher self นี้ต่างกับ true self ยังไงบ้างคะโอเคโอ้ลึกซึ้ง higher self เอาคำว่า self ก่อน higher ก็แปลว่าดีกว่าสูงกว่าแต่มันก็อยู่จากตัวตนคำแรกซึ่ง self คำแรกไม่ได้หมายถึง true self เพราะถ้าเราอยู่กับ true self แล้วไม่ต้องมี higher self ก็ได้เนาะเพราะ true self คือสภาวะที่เป็นจริงของการเป็นเราเรียบร้อยแล้วเนาะ true self จะว่ามันคือการกลับคืนสู่ต้นแบบที่สมบูรณ์แล้วก็ได้เนาะแต่ higher self หมายถึงการเดินทางนะเวลาที่เราพูดถึง higher self เนี่ยมันคือการเดินทางทางจิตวิญญาณเลยเนาะจากเซลล์หรืออาจจะเรียกว่าเซลล์ในความหมายที่เป็นอัตตาหรืออีโก้ก็ได้เนาะ true self คือภาวะของตัวตนที่เหนือกว่าไอ้ภาวะที่เป็นอัตตาหรืออีโก้งั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่บางทีเราใช้คำว่า connect กับ higher self อันนี้ก็เป็นภาวะของการยกระดับตนเองเนาะหรือกำลังหาวิธีการที่เราจะออกไปเสียจากอัตตาหรืออีโก้ซึ่งไม่ใช่ true self ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรางั้นสำหรับพี่ป้อมมองว่า higher self คือกระบวนการที่เราจะออกจากอัตตาหรือตัวตนปลอมๆไปสู่สภาวะที่สูงกว่าดีกว่าซึ่งเราต้อง connect กับ higher self ก่อนเนาะเพื่อจะค่อยๆมาแก้ไขหรือพาเราออกไปจากไอ้ภาวะตัวตนที่ปลอมแต่ true self ไม่ได้ต้องทำอะไร true self มันสำเร็จรูปอยู่แล้วนะแต่มันยังไม่ถูกเปิดเผยเท่านั้นเองถ้าเราไปถึง higher self ได้อะ higher self นี่แหละจะพาเราไปถึง true self ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นคล้ายๆว่าเป็นสเต็ปหรือเปล่าคะว่าณตอนนี้ถ้าคนที่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาสู่การพัฒนาด้านจิตวิญญาณควรไปถึง higher self ก่อนแล้วพอในระดับหนึ่งก็ไปถึง true self ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าคะจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะมันคืออยู่บนเส้นทางเดียวกันเพราะว่าเราจะไม่มีความจำเป็นต้องมีคำว่า higher self หากว่าเธอได้บรรลุซึ่ง true self แล้วก็จบเนาะมันเหมือนเดินทางสิ้นสุดแล้วอ่ะเราก็ไม่มีต้องเดินทางต่อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันมี higher self แปลว่ามันต้องมีเซลล์อันนึงที่เราไม่พึงปรารถนาอยู่เนาะเรามีสเต็ปหรือขั้นที่สูงกว่าแต่เมื่อการเดินทางไปถึงหมุดหมายของมันจริงๆเราก็กลับคืนเนาะ return เนี่ยไปสู่ the self หรือ true self ไอตอนนั้นงานที่จะต้องทำต่อจริงๆมันก็ไม่จบหรอกนะมันต้องเมนเทนบางทีก็เหมือนถึงแล้วมีตกลงมาเหมือนกระไดงูเลยนะเล่นๆไปเหมือนจะใกล้จะถึงแล้วก็ตกมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในการเดินทางทางจิตวิญญาณมันจะว่าสนุกมันก็สนุกนะมันเป็นเกมของนักเดินทางด้านในที่รู้ว่าหมุดหมายที่งดงามรอเราอยู่ที่ปลายทางแต่ลึกกว่านั้นจริงๆแล้วปลายทางของนักเดินทางทางจิตวิญญาณคือกลับไปที่จุดสตาร์ทนะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเริ่มสตาร์ทแสวงหาความเป็นตัวตนที่แท้จริงอ่ะจริงๆเราคือเดินทางออกมาเนาะ จริงๆเราอยู่ที่เดิมที่เป็นจุดตั้งต้นที่สมบูรณ์แบบแล้วเราก็เริ่มค่อยๆก้าวเดินแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นจากฝันร้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วเราพบว่าเราก้าวออกมาไกลจากตัวตนดั้งเดิมที่สวยงามเราก็เลยเริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง
แต่ไม่ได้ไกลออกไปอีกแล้วเนาะแต่เป็นการย้อนกลับไปหาความงดงามดั้งเดิมก็คือ True Self ที่รอเราอยู่เสมอ น่าจะได้คำตอบครบถ้วนเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ ค่ะ ป้อม